สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับสวัสดีพี่น้องประชาชนที่ติดตามการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับวันนี้ผมพร้อมรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรองจิ๊บและรองโบ๊ทอีก2ท่านนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะทยอยแถลงข่าววันนี้ประเด็นเยอะหน่อยนะครับเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตรงกับวันหยุดนะครับในวันแม่แห่งชาติครม.ก็เลยไม่ได้ประชุมนะครับก็รวบมาประชุมในสัปดาห์นี้เกือบ70วาระด้วยกันนะครับแต่จะทยอยนำวาระสำคัญให้กับพี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกแพลตฟอร์มครับเรื่องแรกครับเป็นข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับที่ประชุมได้รับรายงานจากรองนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยดังต่อไปนี้นะครับรัฐบาลได้ดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงครับและยังคงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติได้แก่ 1. การประชุมคณะกรรมการชายแดนภูมิภาคครับที่เราเรียกกันว่า RBC ซึ่งขณะนี้เริ่มแล้วนะครับที่กองทัพภาคที่1ส่วนกองทัพภาคที่2ก็ได้มีการกำหนดไว้ในสัปดาห์ถัดไปครับ 2. การประชุมคณะกรรมการชายแดนที่เราเรียกกันว่า GBC เนี่ยนะครับจะมีการประชุมกันในวันที่8ถึง10กันยายนที่เมืองเสียมราชในประเทศกัมพูชาครับ 3. การดำเนินการตามข้อสังเกตการของผู้สังเกตการชั่วคราวนะครับที่กระทำโดยทูตทหารของอาเซียนในแต่ละประเทศครับรัฐบาลได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่วันนี้ก็คือจันทร์ที่18สิงหาคมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเอกอัครราชทูตและก็ท่านทูตแต่ละประเทศที่กระทรวงการต่างประเทศพาลงไปในพื้นที่ครับเรื่องต่อมาครับที่มีการรายงานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับก็คือขณะนี้มีรายงานจากฝ่ายความมั่นคงนะครับรายงานว่ายังมีอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนแปลกปลอมเพิ่มมากขึ้นจนผิดปกตินะครับและก็ขอให้สวทก.ร่วมกับกระทรวงคมนาคมกสทช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปกำหนดมาตรการที่เหมาะสมและแก้ปัญหาต่อไปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการผ่อนผันเรื่องของโดรนที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรแล้วแต่ว่าโดรนทั่วไปนั้นยังไม่สามารถให้บินได้ในขณะนี้นะครับเรื่องที่3ครับที่มีการสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับก็คือศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จังหวัดชายแดนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับขณะนี้ได้ปิดลงแล้วประชาชนก็เดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ให้ฝ่ายปกครองส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับ7จังหวัดชายแดนเนี่ยนะครับเร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือต่อไปครับเรื่องที่4ครับการเยียวยาตามมติคณะรัฐมนตรีที่ให้กับทหารกล้านะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตอย่างที่ทราบความนะครับก็คือ10ล้านบาทและ8ล้านบาทไปแล้วนะครับล่าสุดครับนอกเหนือจากการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านเรือนพี่น้องประชาชนและเรื่องอื่นๆนะครับที่ประชุมก็สั่งการให้คณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยของสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รวบรวมแล้วก็เบิกเงินจากกองทุนต่อไปครับเรื่องที่5ครับเรื่องของสงครามข่าวสารก็ยังมีการสร้างข่าวเท็จอยู่เป็นเนืองๆนะครับแล้วก็มีการสร้างสถานการณ์ตลอดจนมีการปล่อยข่าวปลอมหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเฟกนิวส์เนี่ยนะครับแม้ว่าประเทศไทยจะมีเสรีภาพในการนำเสนอข่าวสารและแสดงความคิดเห็นแต่ขณะนี้ครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ย้ำนะครับว่าเราต้องการความสามัคคีของคนในชาติครับที่ขอให้หน่วยงานต่างๆทั้งทางด้านสื่อสารมวลชนทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมมือกับสบทก.ครับในการตรวจสอบแล้วก็ขจัดเฟกนิวส์ทั้งในและต่างประเทศนะครับและจะต้องไม่เป็นผู้ขยายผลเสียเองพูดง่ายๆก็คือส่วนราชการไม่ใช่รับข้อมูลอะไรผิดๆมาแล้วก็แชร์อย่างนี้ไม่ได้ครับที่ประชุมก็บอกว่าต้องกลั่นกรองแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้อิงกับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ทันทีครับเรื่องต่อมาครับท่านสื่อมวลชนครับพี่น้องประชาชนครับเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับนอกเหนือจากเรื่องของไทยกัมพูชาแล้วเนี่ยบ้านเมืองของเราก็ต้องพัฒนาบ้านเมืองของเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับมีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสั่งการนะครับให้ติดตามการดำเนินการในการพิสูจน์สิทธิ์ในการครอบครองที่ดินของบุคคลในที่ดินของรัฐนะครับซึ่งที่ประชุมมติครม.ตั้งแต่9มกราคมปี67นะครับก็ให้กระทรวงมหาดไทยแล้วก็ไฟฟ้านครหลวงภูมิภาคประปาแล้วก็ภูมิภาคของประปาเนี่ยนะครับได้ผ่อนปลนให้กับประชาชนที่มีทะเบียนบ้านชั่วคราวซึ่งออกโดยที่อยู่อาศัยที่ปลูกสร้างโดยที่ดินของรัฐแต่ว่ายังไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับก็ให้ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับพูดง่ายๆก็คือให้ไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าตกลงเขามีสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวแบบไหนอย่างไรครับโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับก็ได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติตัวย่อว่าสคทชเนี่ยนะครับไปเร่งรัดในการพิสูจน์สิทธิ์แล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
นำความต่างๆที่ดำเนินการมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้านี้ในปี 67 เนี่ยนะครับมาพัฒนาปรับปรุงและเร่งดำเนินการในเรื่องของที่ดินของพี่น้องประชาชนครับและนี่คือข้อสั่งการของนายกรักษาการนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับเรื่องต่อไปนะครับผมจะไปเร็วๆหน่อยเพราะว่ามีหลากหลายประเด็นเหลือเกินนะครับเรื่องแรกครับกระทรวงมหาดไทยได้เสนอในการต่ออายุราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วออกไปอีก1 ปีนะครับก็คือคุณปริญญาโพธิสัตว์ครับเนื่องจากสถานการณ์ชายแดนมีความจำเป็นจะต้องบริหารราชการแผ่นดินอย่างต่อเนื่องที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอนะครับเรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยมีทั้งหมด25ตำแหน่งนะครับผมยกตัวอย่างนะครับเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญมาเป็นผู้ตรวจราชการนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากมาเป็นรองปลัดกระทรวงผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองมาเป็นผู้ตรวจราชการผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬมาเป็นรองปลัดกระทรวงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมาเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงเป็นต้นนะครับที่เหลือก็จะเป็นการแต่งตั้งโยกย้ายไปแต่ละจังหวัดครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับขอโทษครับผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ย้ายไปอยู่ที่กระบี่นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปเป็นผู้ตรวจราชการหรือว่าผู้ตรวจราชการก็ไปเป็นผู้ว่าราชการที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นนะครับเนื่องจากมีรายชื่อจำนวนมากก็ขออนุญาตนำเรียนเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวผมส่งให้กับท่านสื่อมวลชนทั้งหมด25ท่านนะครับเรื่องต่อมาครับการแต่งตั้งโยกย้ายครับวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับก็คือพลเอกคำรณเครือวิทยาจารย์นะครับเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับส่วนการโยกย้ายที่สำคัญนะครับก็มีการย้ายจากปลัดกระทรวงการคลังนะครับก็มีการย้ายคุณพัชระอนันตสินผู้อำนวยการสำนักหนี้สาธารณะมาเป็นปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DE นะครับอีกท่านหนึ่งครับจากรองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือนางอุดมพรเอกเอี่ยมไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับในที่ประชุมครม.ก็เห็นชอบครับกระทรวงอุตสาหกรรมมีรองอธิบดีกรมนะครับไปเป็นรองปลัด2ท่านนะครับกระทรวงศึกษาก็มีโอนย้าย3แล้วก็ย้าย2ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดเดี๋ยวผมขออนุญาตนำเรียนนะครับเนื่องจากมีรายชื่อเยอะมากจริงๆครับเรื่องต่อมาครับจะให้ท่านรองศาสตราจารย์รัตนจันทร์รองจิ๊บได้แถลงข่าวต่อเชิญเลยครับค่ะสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนและสวัสดีไปยังพี่น้องประชาชนที่กำลังรับฟังอยู่ทุกแพลตฟอร์มทางบ้านนะคะดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้มี5เรื่องสำคัญที่จะมาแถลงให้ทราบกันนะคะเริ่มกันที่เรื่องแรกจากกระทรวงพลังงานค่ะเรื่องของการโอนสิทธิ์ตามสัญญาแบ่งปันผลผลิตเลขที่1/2562/1ค่ะแปลงสำรวจในอ่าวไทยทะเลอ่าวไทยหมายเลข G1/61 ค่ะวันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้บริษัท MPG2 ประเทศไทยจำกัดโอนสิทธิประโยชน์และพันธะที่บริษัทถืออยู่ทั้งหมด40%ในสัญญาแบ่งปันผลผลิตเลขที่1/2562/1แปลงสำรวจในทะเลอ่าวไทยหมายเลข G1/61 นะคะให้แก่บริษัทปตท.สผ. Energy Development จำกัดซึ่งเป็นผู้รับสัญญาแบ่งปันผลผลิตและผู้ดำเนินงานในแปลงสำรวจดังกล่าวอยู่แล้วค่ะทั้งนี้ค่ะเมื่อโอนสิทธิ์ตามสัญญาแบ่งปันผลผลิตเรียบร้อยแล้วก็จะส่งผลให้บริษัทปตท.สผ. Energy Development จำกัดเป็นผู้ดำเนินการและผู้สัญญาแต่เพียงรายเดียวของสัญญาแบ่งปันผลผลิตแห่งนี้ค่ะซึ่งก็จะทำให้มีความคล่องตัวในการตัดสินใจตลอดจนถึงแนวทางในการพัฒนาแหล่งและการประกอบกิจการปิโตรเลียมมากขึ้นนะคะสามารถพัฒนาทรัพยากรน้ำมันดิบในพื้นที่แปลงสำรวจขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วและทันต่อการตอบสนองความต้องการการใช้งานของประเทศในปัจจุบันค่ะและการดำเนินการโอนสิทธิ์ตามสัญญาดังกล่าวนะคะจะไม่กระทบต่อค่าภาคหลวงและภาษีเงินได้ปิโตรเลียมที่ภาครัฐได้รับแต่อย่างใดค่ะเรื่องที่2ค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยปรับอัตราขยายเพดานอัตราเงินเดือนขั้นสูงสุดของพนักงานค่ะจากเดิมขั้นที่ 46.5 อัตรา 113,520 บาทนะคะไปเป็นขั้นที่ 52 ค่ะอัตรา 138,270 บาทค่ะซึ่งทางนี้นะคะก็เป็นไปตามมติของ
คณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเป็นต้นไปค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้สอดคล้องกับการขยายตัวขององค์กรและภารกิจขององค์กรที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ